สวัสดีค่ะครับผมชื่อนายก้องเกียรติกำลังรัตน์ครับดิฉันนางสาวปณิตาเจนสมุทรค่ะผมนายคัมภีร์มิราบซึ้งนะครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของวิชา Heat Transfer ซึ่งวิดีโอนี้นะครับเราจะศึกษาการพาความร้อนแบบ Force Convection นะครับค่ะวัตถุประสงค์ของการทดลองนี้นะคะ 1. เพื่อศึกษาทฤษฎีการพาความร้อนของนิวตันลอค่ะ 2. เพื่อศึกษาการพาความร้อนของตัว CPU แบบ Force นะคะและ 3. เพื่อหาค่าคงที่ของการพาความร้อนหรือค่า H นะคะเชิญรับชมวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับทฤษฎีการพาความร้อนนะครับการพาความร้อนเนี่ยจะเป็นการถ่ายอุณหภูมิผ่านตัวกลางที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเช่นอากาศหรือน้ำซึ่งทั้งหมดนั้นจะเป็นของไหลแสดงว่าการพาความร้อนนะครับสามารถถ่ายเทกับของไหลทั้งหมดได้การพาความร้อนเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบก็คือแบบฟรีหรือเป็น natural convection ที่เรารู้จักกันกับแบบ force ก็เป็น force convection แบบฟรีนะครับเราจะไม่มีเครื่องมือในการพาความร้อนเช่นเราจะไม่มีพัดลมช่วยเป่าหรือไม่มีเครื่องที่ช่วยระบายความร้อนแต่วันนี้นะครับเราจะลองทำแบบฟอร์สก็คือการที่มีอุปกรณ์หรือว่ามีสิ่งของในการช่วยระบายความร้อนนะครับโดยที่ของเรานะครับจะเป็นตัว CPU โดยมีพัดลมของ CPU มาช่วยในการระบายความร้อนครับผมค่ะหลักการของการทดลองนี้นะคะ เมื่อเราเปิดใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตัว CPU จะเริ่มทำงานและมีความร้อนเกิดขึ้นที่ตัว CPU นะคะ CPU จะสร้างความร้อนในขณะทำงานค่ะและจำเป็นต้องระบายความร้อนอย่างเหมาะสมเพื่อให้สามารถทำงานเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยประสิทธิภาพที่สูงนะคะซึ่งความร้อนของตัว CPU จะเกิดจากการที่ระหว่างการทำงานของ CPU ตามปกติทรานซิสเตอร์ภายในตัว CPU จะแปลงพลังงานไฟฟ้าและพลังงานความร้อนนี้จะเพิ่มอุณหภูมิของ CPU หากไม่มีเส้นทางสำหรับความร้อนดังกล่าว CPU จะมีอุณหภูมิการทำงานเกินขีดจำกัดค่ะจึงต้องมีการระบายความร้อนออกจากตัว CPU ด้วยพัดลมระบายความร้อนนะคะในระบบระบายความร้อนด้วยพัดลมนะคะความร้อนจะถูกลำเลียงจาก IHS นะคะหรือตัวกระจายความร้อนในตัวของ CPU ผ่านซิลิโคนความร้อนที่ติดอยู่และเข้าสู่แผ่นรองนำความร้อนที่มักทำจากทองแดงหรืออลูมิเนียมจากแผ่นรองพลังงานความร้อนนั้นจะเคลื่อนเข้าสู่ท่อระบายความร้อนที่ติดอยู่ค่ะซึ่งความร้อนจะไปสะสมที่ตัวเคสนะคะของเครื่องคอมพิวเตอร์ส่งผลให้ตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์นะคะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นตามค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับก็คือ 1. เครื่อง CPU 2. ตัว CPU และ 3. พัดลมที่ใช้ในการระบายความร้อนนะครับ 4. ก็คือตัว anemometer มีลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับและตัว anemometer นี้จะมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ภายในตัวเรียบร้อยแล้วครับส่วนวิธีการทดลองนะครับก็คือเราจะเปิดเครื่อง CPU ให้เกิดอุณหภูมิความร้อนก่อนเมื่อ CPU ทำงานก็อุณหภูมิความร้อนของตัว CPU ก็จะเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะทำการวัดค่าอุณหภูมิ CPU ที่อยู่ตามหน้าจอตรงนี้แล้วเมื่ออุณหภูมิที่เกิดขึ้นก็จะสะสมอยู่ภายในตัว CPU ดังนั้นเราจึงต้องใช้พัดลมในการระบายความร้อนออกมาจากตัว CPU ออกก่อนนะครับแล้วเราจะเอาค่าความร้อนที่ได้จากตัว CPU นี้เอามาคำนวณค่าอันนี้จะเป็นส่วนของการคำนวณนะครับเราจะ H โดยที่ A นะครับก็คือ 37.5 มิลลิเมตรคูณ 37.5 มิลลิเมตรก็คือ
จะมาจากตัวของ CPU นะครับที่เป็นด้านคูณด้านนะครับค่า h เนี่ยเราจะเป็นค่าการพาความร้อนแต่ว่าเรายังไม่ทราบค่าซึ่งค่านี้เราต้องการที่จะรู้งั้นเราเลยต้องหาสมการเพื่อแทนหาค่า h นะครับส่วนค่า ts ก็คืออุณหภูมิ surface หรือว่าอุณหภูมิของตัว CPU t infinity คืออุณหภูมิของอากาศนะครับแล้วก็ v เนี่ยเป็นความเร็วลมที่เราวัดได้คือ 1.23 เมตรต่อวิต่อมาหาค่า h จาก nu โดยที่สมการ nu เท่ากับ hl ส่วน k นะครับ l เนี่ยจะเป็นค่าที่เรา assume ขึ้นมาก็คือ 37.5 มิลลิเมตรจากนั้นนะครับ property ของอากาศที่อุณหภูมิ 33.3 องศาเซลเซียสซึ่งเราจะหาค่าโลเนี่ยเราต้องหาที่อุณหภูมิ 33.3 องศาเซลเซียสนะครับก็คือเราต้องเปิด appendix แล้วก็เอามา interpolate ค่าจากนั้นนะครับค่า cp ถ้าเราเปิดดูใน appendix เนี่ยค่า cp นะครับที่เราหามันจะอยู่ในช่วง 1,007 จูล per กิโลเคลวินอันนี้เราทำมาเป็นกิโลจูลแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำกับค่าตัวของ kinematic กับค่าของ mil เราสามารถเปิดหาได้จาก appendix เหมือนกันแล้วก็เอามา interpolate ค่าเหมือนกับที่เราทำกับของตัว low ซึ่งค่า PR นะครับก็เท่ากับ cp mil ส่วน k cp ก็จะเป็นค่าความจุความร้อนเฉพาะที่เราหาได้ก็คือตรงนี้ mil ก็คือที่เรา interpolate ค่ามาตรงนี้ k ครับเราก็จะอยู่ค่านี้k เนี่ยเราก็เปิดหาได้จากใน appendix เหมือนกันซึ่งเราเปิดมาแล้วเราก็ทำการ interpolate ค่าเหมือนกันอันนี้ก็คือสมการตัวนี้แต่ว่าอันนี้เราแค่คิดมาให้แล้วจากนั้นนะครับเราก็แทนค่าเราก็ตัดหน่วยทำการคำนวณซึ่งพอเราตัดหน่วยแล้วเนี่ยเราตัดหน่วยออกหมดก็คือจูล per วัตต์คูณเซกนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมาหาค่าตัว Reno number เนี่ยมีความสำคัญมากครับก็คือมันจะบอกค่าว่าของไหลที่เรากำลังศึกษาอยู่นั้นเป็นลามิน่าหรือทูร์บูเลนต์ลามิน่าเนี่ยจะเป็นการไหลแบบราบเรียบทูร์บูเลนต์จะเป็นการไหลแบบปั่นป่วนนะครับพอเราไล่แทนค่าลงไปปุ๊บช่วงค่าของเรามันจะอยู่ที่ 2,000 ก็คือเราทำเป็นเลขยกกำลังก็จะกลายเป็น 2.81 คูณ 10 กำลัง 3 นะครับซึ่งมันน้อยกว่า 5 คูณ 10 กำลัง 5 ก็คือมันจะกลายเป็นแบบลามิน่านะครับค่า PR มากกว่า 0.6 แล้วก็ค่าแรงเสียดทานนะครับจะได้มาจากค่า CF หรือว่าค่าแรงเสียดทานมาจากสูตร 1.33 ส่วนด้วย RE กำลัง 1 ส่วน 2 นะครับเราก็ลองมาคิดคำนวณเราก็แทนค่า Reno number ที่เราได้มาในสมการนี้เราก็ได้ค่านี้ออกมาครับหลังจากนั้นนะครับเราค่า CF มาแทนในสมการของตัว Duck Frost นะครับหรือเป็นค่าแรงเสียดทานเราก็มาแทนในสมการ CF คูณ A โล V กำลัง 2 ส่วน 2 พอเราแทนค่าในสมการเสร็จนะครับเราก็จะได้คำตอบนี้ตรงนี้นะครับเราโน้ตไว้ให้ว่า Kelvin per meter sec จะเท่ากับนิวตันทีนี้เนี่ยตรงเห็นไหมครับว่าตรงเซกมันมีเซกกำลัง 2เพราะงั้นจะเหลือเซกอีกตัวหนึ่งข้างนอกต่อมานะเราจะมาหาค่า h ซึ่ง nu เท่ากับ hl ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็เอาตรงนี้มาแทนค่าในสมการจากนั้นเราย้ายข้างหา h นะครับเราก็แทนสมการเข้าไปเราก็จะได้ค่า h ออกมาเอา h เนี่ยไปแทนในค่าการอัตราการพาความร้อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดหน่วยดูว่าหน่วยถูกต้องไหมแล้วก็ได้ค่านี้ออกมาครับนี่ครับแล้วก็จะเป็นการจบการคำนวณเพียงเท่านี้ครับการอภิปรายผลการทดลอง หลังจากที่เราทำการทดลองการพาความร้อนของ CPU แบบฟอร์สไปนะคะ จะเห็นได้ว่าการถ่ายโอนอุณหภูมิจากตัว CPU ออกมา โดยการระบายความร้อนด้วยพัดลม จะมีอัตราการพาความร้อนที่ดี อุณหภูมิภายในตัวเคสก็จะไม่สูงมาก พัดลมระบายความร้อนของตัว CPU มีค่าความเร็วลมที่ 1.23 เมตรเปอร์เซก และอุณหภูมิของลมอยู่ที่ 33.3 องศาเซลเซียส และพัดลมระบายความร้อนของเคสคอมพิวเตอร์มีทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งพัดลมทุกตัวจะหมุนแบบพาราเรลหรือหมุนแบบขนานกัน ซึ่งค่าความเร็วลมที่ได้จากพัดลมทุกตัวคือ 1.48 เมตรเปอร์เซก และอุณหภูมิลมอยู่ที่ 33.3 องศาเซลเซียส ซึ่งเราสามารถคำนวณอุณหภูมิที่ได้จากเคสได้โดยวิธีการเดียวกันสรุปผลการทดลองจากการทดลองจะสรุปได้ว่าพัดลมระบายความร้อนสามารถระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการทดลองนี้ซึ่งค่าได้จากการทดลองสามารถคำนวณหาการพาความร้อนและการถ่ายเทความร้อนได้ซึ่งค่าที่ได้ออกมานั้นแสดงให้เห็นว่าการถ่ายโอนความร้อนแบบการพาความร้อนได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพพวกเราขอจบการรายงานไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ